วัสดีค่ะวันนี้เราจะไปกันที่น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีกันนะคะตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะเปิดเวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ 14 กิโลเมตรใช้ถนนเส้นจันทบุรีตราดค่ะเมื่อเดินทางมาถึงต้องหาที่จอดรถก่อนค่ะเพราะต้องจอดรถด้านล่างที่จอดรถจะมีอยู่3จุดนะคะถ้าท่านไหนต้องการซื้ออะไรเข้าไปทานก็มีร้านค้าให้บริการค่ะทั้งที่ด้านล่างก่อนเข้าน้ำตกและด้านในอุทยานก็มีร้านค้าไว้บริการค่ะตามเราไปชมบรรยากาศน้ำตกกันเลยนะคะตรงนี้จะเป็นจุดเดินศึกษาธรรมชาติค่ะ
ยังมีโบราณสถานที่สำคัญให้ได้ชมและศึกษากันค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ และนี่คือสถูปพระนางเรือร่มเป็นสถูปทรงพีระมิดสร้างด้วยหินแกรนิตก่อนจะไปที่น้ำตกเราต้องไปที่นี่กันก่อนนะคะ มากราบสักการะที่อลงกรณ์เจดีย์กันก่อนค่ะอลงกรณ์เจดีย์สร้างด้วยศิลาแรงซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้สร้างในปี 2419 ครั้งเสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วค่ะและต้องมากราบสักการะที่พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีค่ะและนี่เป็นภาพมองจากด้านบนลงไปยังจุดน้ำตกจุดสุดท้ายนะคะเดินลงไปดูน้ำตกกันต่อเลยค่ะ มาถึงจุดบนสุดของน้ำตกกันแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าสวยขนาดไหน ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่อย่างมากค่ะปลาพวงเยอะมากๆเลยค่ะ
พหลายๆมุมมาให้ชมกันค่ะ ได้ภาพสวยๆกันแล้วก็ได้เวลากลับแล้วค่ะ ระหว่างทางตอนกลับยังมีภาพสวยๆให้ชมกันอีกนะคะ มองไปเจอต้นพลิ้วเก็บภาพต้นพลิ้วกันอีกสักนิดค่ะ กลับกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะแล้วมาติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆกันได้ที่ช่อง YouTube ชื่อโอเคจันทบุรีค่ะอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ